สวัสดีครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆทุกๆคนตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่เกาหลีนะครับและถ้ามีใครกำลังเตรียมตัวไปเที่ยวที่เกาหลีเหมือนกันในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดสิ่งที่เราต้องรู้ถ้าเรามาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีนะครับเช่นการเดินทางด้วยรถไฟเวิร์กยังไงเราใช้รถเมล์ยังไงที่เมืองโซลผมใช้แอปอะไรบ้างในโทรศัพท์ถ้าผมเดินทางที่เกาหลีและเฉพาะปี 2022 เราไปตรวจ PCR ที่สนามบินอินชอนตรงไหนบ้างรายละเอียดจะบอกในวิดีโอนี้นะครับแต่ว่าตอนแรกเราไปที่สนามบินอินชอนครับเพราะว่าผมเชื่อว่า 99% ถ้าเรามาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีส่วนใหญ่เครื่องจะลงสนามบินอินชอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ในอาคาร Terminal 1 ครับสมมุติถ้าคุณบินกับสายการบินไทยหรือ Asiana เครื่องจะลงใน Terminal 1 ถ้าคุณบินกับ Korean Air คุณจะใช้ Terminal 2 ครับวันนี้ผมจะใช้ Terminal 1 เป็นตัวอย่างครับแต่ว่าผมเชื่อว่าวิธีเดินทางใน Terminal 2 จะไม่ต่างกันมากจริงๆแล้วมี Shuttle Bus และรถไฟที่เราสามารถใช้ได้ถ้าเราอยากเปลี่ยน Terminal นะครับหลังจากรับกระเป๋าเราจะเห็นว่ามีเคาน์เตอร์แลกเงินได้ในร้านอาหารหรือว่าเวลาซื้อของเล็กๆหน่อยๆส่วนผมใช้บัตรเครดิต Prepaid เท่านั้นครับแต่ว่าผมแนะนำพกเงินสดนิดหน่อยเหมือนกันผมจะอธิบายขั้นต้นต่อไปทำไมผมถึงแนะนำพกเงินสดไปด้วยครับนอกจากที่แลกเงินมีอีกเคาน์เตอร์ขายซิมการ์ดส่วนผมซื้อซิมการ์ดที่นี่เลยมีให้เลือก1 3 5 10 20 และ 30 วันนะครับและอันนี้คือราคานะครับผมไม่ทราบร้านนี้ขายซิมการ์ดค่อนข้างแพงหรือว่าถูกแต่ว่าพูดตรงๆมันคือออปชันที่สะดวกมากและผมซื้อซิมการ์ดในร้านนี้มาไม่มีปัญหา work perfect เลยนะครับในช่วงเวลาที่ผมถ่ายวิดีโอนี้ที่เป็นเดือนเมษายนในปี 2022 เราต้องตรวจ PCR ที่เกาหลีหลังจากเราเดินทางมาถึงที่สนามบินเกาหลีครับซึ่งถ้ามีใครบุ๊กมากับ Safe to Go Pass เหมือนผมและจองที่ตรวจ PCR ในสนามบินเลยสถานที่อยู่ตรงนี้ครับเราแค่ออกจากอาคาร Terminal 1 และข้ามถนนครับโอเคตอนนี้ผมจะอธิบายการเดินทางเข้าเมืองโซลจากที่สนามบินอินชอนครับจริงๆแล้วมีให้เลือกหลายออปชันถ้าเราอยากเดินทางไปที่เมืองโซลจากสนามบินอินชอนมีแท็กซี่รถเมล์และรถไฟวันนี้ผมจะโฟกัสออปชันสุดท้ายที่เป็นรถไฟเพราะว่าผมคิดว่าการเดินทางด้วยรถไฟที่เกาหลีสะดวกมากเลยครับโอเคปะเราเดินไปหาสถานีรถไฟใน Terminal 1 กันครับที่สถานีรถไฟเราจะเห็นว่ามีให้เลือก2 อย่างมีรถไฟเร็วและรถไฟธรรมดาที่ช้าหน่อยครับสมมุติเราเลือกรถไฟเร็วเราต้องซื้อตั๋วต่างหากในตู้นี้นะครับพอดีช่วงนี้ที่ผมถ่ายรถไฟเร็วไม่วิ่งครับจริงๆแล้วผมไม่รู้สาเหตุทำไมรถไฟเร็วไม่วิ่งช่วงนี้แต่ว่าถ้าผมเดาผมสงสัยเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมีครับซึ่งผมจะอธิบายวิธีใช้รถไฟธรรมดานะครับสำหรับรถไฟธรรมดาเราใช้บัตร T-Money T-Money เป็นบัตรเติมเงินนะครับที่สนามบินมีตู้ที่ขายบัตร T-Money นะครับและนอกจากที่สนามบินเราสามารถซื้อบัตรนี้ได้ใน Convenience Store เช่น 7 CU Ministop GS25หรือที่สถานีรถไฟกับสถานีรถไฟใต้ดินนะครับในความคิดเห็นของผมบัตรนี้คือ must
have ถ้าเราเที่ยวในตัวเมืองโซลนะครับทุกครั้งเราใช้รถเมล์หรือว่ารถไฟใต้ดินเราจะใช้บัตร T-Money ครับและมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเวลาซื้อของที่เซเว่นหรือ Starbucks หรือว่า McDonald's ก็ได้เราสามารถใช้ T-Money แทนเงินสดได้ครับอย่างที่รถแท็กซี่ผมเคยเห็นเราสามารถใช้ได้ T-Money นะครับวิธีเติมเงินใส่บัตรง่ายมากครับเราหาตู้ที่สถานีรถไฟก่อนและเลือกภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ได้ที่เราอ่านเป็นเนาะเราวางบัตรไว้บนเครื่องและสอดเงินในตู้ครับผมแนะนำเติมประมาณ 10,000 บนแต่ละครั้งนะครับและถ้าเงินหมดก็เติมใหม่ได้ใช่ไหมครับตู้นี้รับเงินสดอย่างเดียวนี่ก็คือเหตุผลทำไมว่าเราต้องมีเงินสดติดตัวบ้างตอนนี้ผมอยากพูดนิดหน่อยเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางในตัวเมืองโซลครับประมาณ 90% ผมใช้รถไฟใต้ดินและรถเมล์ผมใช้ประมาณ 10% นะครับแต่ว่าเบอร์นี้อาจจะเปลี่ยนแล้วแต่ที่ที่เราพักและสถานที่ที่เราอยากเที่ยวนะครับวิธีใช้รถเมล์ง่ายมากที่โซลนะครับเราต้องขึ้นที่ประตูหน้าและแตะปัด T-Money ตรงเครื่องและเวลาเราจะลงเราต้องแตะปัดอีกครั้งหนึ่งประตูกลางครับจริงๆไม่ต่างกันมากจากใช้รถไฟใต้ดินเลยครับมาคุยกันส่วนแอปที่ผมใช้เวลาผมเดินทางที่เกาหลีส่วนใหญ่แล้วผมใช้ Google Map ครับสิ่งดีใน Google Map คือเราสามารถเลือกวิธีการเดินทางได้ถ้าเราชอบใช้รถไฟใต้ดินเราเลือกรถไฟใต้ดินในโหมด Transport ได้ครับเช่นเดียวกันกับรถเมล์นะครับและแอปที่2ที่ผมใช้คือว่า Kakao Metroแอปนี้คือแมปรถไฟใต้ดินและฟังก์ชันที่เจ๋งคือเราสามารถกดปุ่มนี้ได้และเรารู้เรากำลังอยู่ในสถานีไหนครับเพราะว่าบางครั้งคนเยอะมากในรถไฟใต้ดินและเราอาจจะไม่เห็นป้ายของสถานีเนาะแอปสุดท้ายที่ผมใช้บางครั้งคือว่า Kakao Mapพูดง่ายๆอันนี้คือ Google Map เวอร์ชันของเกาหลีนะครับผมว่า Kakao Map รายละเอียดกว่า Google Map นิดหน่อยแต่ว่าผมใช้ Google Map จนชินแล้วซึ่งผมไม่เคยใช้ Kakao Map นะครับถ้ามีใครมาเที่ยวเกาหลีด้วยตัวเองครั้งแรกบางคนอาจจะถามว่าเราพักบริเวณไหนดีในเมืองโซลผมคิดว่าอันนี้คือเรื่องที่แต่ละคนไม่เหมือนกันครับส่วนผมมี2บริเวณที่เมืองโซลที่ผมชอบมากแรกคือเมียงดองครับเมียงดองน่าเดินมากและมีหลากหลายร้านค้าและร้านอาหารครับแต่ว่าส่วนผมชอบฮองเดมากที่สุดครับที่ฮองเดมีร้านขายเสื้อผ้าและของน่ารักเยอะมากและซึ่งมีของฝากเยอะมากเลยครับน่าเดินเล่นมากเลยทุกคนฮองเดเป็นย่านของเมืองโซลที่ใกล้มหาลัยครับซึ่งเราจะเห็นว่ามีหลายเด็กวัยรุ่นที่เดินเล่นที่นี่ครับสุดท้ายมาดูราคาอาหารและเครื่องดื่มกันผมว่าอาหารที่เกาหลีไม่ค่อยแพงมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นเช่นขวดน้ำครึ่งลิตรที่ถูกที่สุดที่ผมเจอที่เซเว่นขายราคา600 วอนเท่ากับเงินไทยประมาณ16 บาทครับอาทิตย์ที่แล้วผมได้กินปิ้งย่างเกาหลีในร้านทั่วไปกับเพื่อนมาครับทุกอย่างครบเราจ่ายมาประมาณ 50,000 วอนเท่ากับเงินไทย 1,300 กว่าบาทและวันนี้ผมทานไก่ทอดสไตล์เกาหลีและผมจ่ายราคา 20,000 วอนมาครับเท่ากับเงินไทยประมาณ 500-600 กว่าบาทเซตนี้2คนกินได้สบายเลยดีแล้วที่พัก Airbnb ของผมมีตู้เย็นกับไมโครเวฟซึ่งผมได้กินต่ออีกวันหนึ่งถ้ามีใครอยากเห็นรีวิวของที่พักของผมติดตามช่องของผมได้เลยครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าผมจะโพสต์วิดีโอนี้นะครับและก่อนผมกินต่อนะผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่คุณชมวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ขอกดไลค์หน่อยนะครับและถ้าคุณยังไม่ subscribe ผมลงคลิปเกือบทุกวันอาทิตย์บางครั้งผมลงช้าไปหน่อยนะครับโอเคพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ